บัสตอนเคล็ดลับความปลอดภัยเมื่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนี่แน่ฟ้าร้องนี่กลับบ้านกันเถอะก็ได้ว้าวแมงปออีกตัวนี่ตัวสุดท้ายแล้วเฮ้ยฉันต้องจับให้ได้เฮ้ยรอฉันด้วยยีราฟน้อยว้าโอ้ยฟิวยีราฟน้อยยีราฟน้อยนายอยู่ไหนขอให้ชมเฮ้ยลมแรงสุดๆเลยสมมุติแบบโอ้โหกระรอกบินน้อยนายอำเภอลาบราดอร์ตามหายีราฟน้อยด้วยครับเกิดอะไรขึ้นน่ะมีเสียงฟ้าร้องแต่เขายังจับแมลงปออยู่ในสวนอะไรนะนี่อันตรายมากรออยู่ในร้านนะเราจะไปหาเขาเดี๋ยวนี้ทางนี้ยีราฟน้อยยีราฟน้อยยีราฟน้อยเธออยู่ไหนเนี่ยเหรอฮะโดบี้ระวังเฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะห้ามอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าตอนเกิดฝนฟ้าคะนองนะเฮ้ยหนีฉันไม่พ้นหรอกน่ากลัวจังเลยโอ้ไม่นะฝนตกอีกแล้วต้องรีบตามหายีราฟน้อยยีราฟน้อยยีราฟน้อยตะข่ายเหรอของยีราฟน้อยเหรอในอำเภอลาบราดอร์ยีราฟน้อยอยู่แถวนี้แน่รู้สึกเหมือนโดนมดกัดโยไม่นะปล่อยตะข่ายไปซะตะข่ายทำมาจากโลหะจึงเหนี่ยวนำไฟฟ้าสนามเด็กเล่นมีโลหะเยอะเลยรีบออกจากที่นี่กันเถอะทางนี้ช่วยด้วยเสียงยีราฟน้อยเขามีอันตรายเดี๋ยวเข้าช่วยด้วยยีราฟน้อยอย่าหลบใต้ต้นไม้ระวังเราไม่ควรอยู่ใต้ต้นไม้ไปเร็วผมจะโทรหาป้าปะยองหยุดนะการโทรออกระหว่างฟ้าคะนองอาจทำให้เกิดฟ้าผ่าได้อันตรายงั้นเชียวทำไงดีล่ะไปที่พื้นราบต่ำก่อนที่นั่นสายฟ้าไม่ฟาดง่ายๆแน่ทางนี้ทางนั้นไปที่ปลอดภัย
ภัยกันเถอะ ว้า ยีราฟนะฉันเป็นห่วงนายมากเลย ฉันจะไม่เล่นข้างนอกตอนฝนฟ้าขนองอีกแล้ว ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์เด็กๆ เมื่อเกิดฝนฟ้าคะนอง ควรอยู่แค่ในบ้านหรืออยู่ในรถ หากเธอออกไปข้างนอก อย่าได้ยืนใต้ต้นไม้หรือข้างกำแพงอาคาร หลีกเลี่ยงเสาไฟฟ้าและสายไฟ อีกทั้งห้ามโทรศัพท์ หรือสัมผัสอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และอย่าสัมผัสโลหะ ไม่งั้นอาจจะถูกไฟฟ้าช็อตได้ โปรดจำให้ขึ้นใจเลย ห้อง ตอนห่วงชูชีพเพื่อความปลอดภัยทางทะเล เย้ฉันมาแล้ว นี่ช้างน้อยสวมห่วงยางทำไม ในทะเลต้องสวมห่วงชูชีพสิ โหก็มันดูเหมือนกัน และของฉันดูสวยกว่าคลื่นลูกยาวโอ้โอ้ไปแล้วช้างน้อยอยู่ไหนอะช้างน้อยโอ้ไม่นะช้างน้อยถูกคลื่นซัดไปแล้ว อะไรนะลูกฉัน มีบางอย่างผิดปกติ ไปแล้ว นางโพลาบราดอร์ลูกผมถูกคลื่นซัดหายไป อะไรนะ เขาว่ายจุดปลอดภัยไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ แต่เขาใส่ห่วงยางครับ ห่วงยางถูกพัดออกไปได้ง่าย เพราะว่ามันเบามาก คุณพ่อช้าง เด็กๆควรสวมห่วงชูชีพในทะเล เราจะไปหาลูกคุณ โอ้ลูกพ่อ เฮ้ยชึบนี่เฮ้ยช้างน้อยโอ้ ไปทางไหนกันดีครับ มะพร้าวมักจะลอยมากับกระแสน้ำมุ่งไปที่ทางนั้นกันเถอะ เดินหน้าเต็มสูบ โอเค ช่วยด้วยเสียงอะไรนะห่วงยางรั่วแล้วช่วยด้วย ช้างน้อย เธออยู่ไหน อะไรน่ะ ดูสิ อ๋อ นั่นมันหมวกว่ายน้ำของช้างน้อยนี่นะ ไปทางนั้นกันเถอะ นั่นอะไรน่ะ นั่นช้างน้อยนี่นะเฮ้ย เฮ้ยอ่ะ คว้าห่วงชูชีพไว้ นี่ช้างน้อย เล่นน้ำทะเลควรสวมห่วงชูชีพ ไม่ใช่ห่วงยางรู้ไหม เข้าใจแล้ว ปลาบินอีกแล้วเหรอคิ้วไม่ต้องกลัว ฉันปกป้องเธอเอง ระวัง เฮ้ย วานเพชรฆาตเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ว้าว ไม่รู้แฮะ ไปจากที่นี่กัน จับไว้ เหรอ เฮ้ยเออ เฮ้ย ไม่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 โอ้ มันตามเราผ่านคนนี้ไม่ได้ลุยเลยปลอดภัยแล้ว น่ากลัวจังเลย ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์เด็กๆ เวลาเล่นน้ำที่ชายหาดควรสวมห่วงชูชีพไม่ใช่ห่วงยาง ห่วงยางเป็นของเล่นสำหรับเล่นน้ำและมันบางมาก พวกมันรั่วหรือแตกได้ง่าย และอาจจะถูกคลื่นซัดออกไปได้ ซึ่งเป็นอันตรายต่อพวกเธอมาก โปรดอย่าลืมสวมห่วงชูชีพในทะเลด้วยนะ ตอนอย่าทำลายสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะ ขุดหาสมบัติเฮโยอยู่ที่ไหนเฮโยอยู่ที่ไหนหาเจอท่อน้ำอีกแล้ว แน่ใจเหรอว่าสมบัติอยู่ที่นี่ แน่นอน ดูแผนที่สิ สมบัติถูกฝังอยู่ตรงนี้ ว้าว เร่งมือกันเถอะ อ่ะฮะเฮ้ยโอ้ยเยอะว้าวสมบัตินี่นะ เราเจอแล้ว เฮ้ยผมไม่นะท่อน้ำผิดแล้วว้า พี่ใหญ่อยู่ที่ไหนพี่ครับช่วยด้วย ไปหาในอำเภอลาบราดอร์กัน โอ้ระวังไม่นะมันผิดปกติปาปิยองไปหาว่าน้ำมาจากไหน รับทราบ โดบี้กั้นแนวเขตห้ามเข้า ห้ามผู้คนเข้าใกล้เด็ดขาดในอำเภอลาบราดอร์ฉันเจอแล้วสาเหตุเพราะท่อประปาใต้ดินแตกฉันปิดประตูน้ำแล้ว ดีมาก ในอำเภอลาบราดอร์พี่ใหญ่ของเราถูกน้ำพัดหายไป อะไรนะนำทางไปแล้วอยู่ข้างล่างนั่น ลงไปดูกันเถอะเฮ้ยอ๋อ นี่คือพลั่วที่เราใช้ขุดหาสมบัติอะ ขุดสมบัติเหรอ อ่ะฮะ ตอนเราขุดอยู่จู่ๆน้ำก็ไหลละพัดพี่ชายของเราไปเลยอ่ะ ที่แท้ก็เป็นพี่น้องมามอสนี่เองที่ทำท่อน้ำแตก ที่นี่เป็นที่สาธารณะ ถ้าขุดหลุมและทำท่อน้ำแตกไม่ได้นะ เอาละขอโทษเราจะไม่ทำอีกแล้ว ตรงนี้มีอุโมงค์ โอ้โหพวกเธอไปที่ปลอดภัยก่อน เฮ้ย นั่นน่ะ พี่มามอสคงถูกน้ำพัดออกไปแล้ว ไปเร็ว เฮ้ย ฉันอยู่ที่ไหนแมลงเยอะจังช่วยด้วย
พี่มามอด ฉันได้ยินเสียงบางอย่างก็แค่แมลงมีเพียบเลยพวกมันกลัวฉัน นั่นเสียงอะไรฮะวิ่ง ช่วยด้วยพี่แม่มดนี่ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาปาปิยองขึ้นมาโดบี้จ้าว้าจับบันไดนั่นไว้เฮ้ยโดบี้ ฉันเองเปิดโหมดความเร็ว ผมจะไม่คุณลุกใกล้ท่อน้ำอีกแล้ว ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์เด็กๆท่อน้ำน่ะเป็นทรัพย์สินสาธารณะสำหรับทุกคนหากว่ามันแตกไม่เพียงแต่จะสูญเสียน้ำไปเท่านั้นแต่ยังทำให้พวกเราทุกคนไม่สะดวกหรือเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ดังนั้นอย่าทำลายทรัพย์สินสาธารณะและดูแลพวกมันอย่างดีเสมอโปรดจำให้ขึ้นใจเลยตอนเพื่อนอันตรายเสร็จแล้วล่ะวิ่ง หัวขโมยอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ยตามฉันมา ไม่นะ บายบาย เจ้าหัวขโมยอย่าหนีนะโอ้ หมีเกิดอะไรขึ้นเหรอ ในอำเภอลาบราดอร์มีเด็กขโมยลูกกวาดจากร้านของผม ช่วยผมด้วยนะ หาไม่ต้องห่วงนะ เราจัดการเอง นายนี่มันเท่าไรอะ นี่ เอาจริงดิ มีแค่นี้เหรอ เรากลับไปดีไหม คุณหมีรู้แล้วว่าเราเป็นใครไปไม่ได้แล้ว งั้นทำยังไงดี เราต้องหาคนมาช่วยเรา ของเล่นของฉันเอาคืนมาอยู่แป๊บนึง ฉันว่าฉันเจอแล้วล่ะ เฮ้ย คือได้โคอาล่าซะ โอเค ของเล่นนายโคอาล่าน้อย มาเป็นเพื่อนกันไหมล่ะ เพื่อนเหรอ ใช่ ถ้าเป็นเพื่อนเราหากมีคนเอาของเล่นนายไป เราปกป้องนายได้ เยี่ยมเลย ฉันจะปลอดภัยแล้ว จากนี้ไปเราคือเพื่อนกัน มาเลยเพื่อนมาสนุกกันเถอะแต่ว่านะนายแกล้งปวดท้องได้ไหมล่ะ ปวดท้องเหรอ แบบนี้เหรออ้าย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  ว้าวนายทำได้ดีมากพอเจอคุณหมีเจ้าของร้าน ก็ทำเหมือนปวดท้องนะ ทำไม แน่นอนเพื่อหลอกเขา ไม่เรามาเล่นเกมกันไง เราเพื่อนกัน เราไม่โกหกหรอกมาเถอะเข้าไปข้างในกัน ว้าว
อ๋ออ๋อ โดบี้ ระวัง มีคนเข้ามาแล้ว อ่าฮะผมจัดการเองง่ายเจ้าหนูเชิญชมสินค้าและเลือกได้เลย เจ็บ จังเดี๋ยวเธอไม่เป็นอะไรนะ โอ้ตกหลุมพรางแล้วเฮ้ยเร็วเข้าเจ็บตรงไหนเหรอ ท้องของผม อ๋อ ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาล ไม่ผมไม่อยากไป ไม่ต้องห่วง ไม่เป็นไรหรอก ไม่ผมไม่ไป เสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย เธอมาทำอะไรที่นี่นะ ไม่มีอะไรวิ่งเร็ว แต่ผมไม่อยากไป นั่นเกมใหม่เหรอเราด้วย เฮ้ย นั่นโจรขโมยลูกกวาด ไปเร็ว เย้ดีมากโคอาล่าน้อยนายช่วยขโมยลูกกวาดได้เยอะเลย อะไรนะนายขโมยลูกกวาดเหรอ หยุดอยู่ตรงนั้น เฮ้ย ไม่นะตำรวจเร็วเข้าทางนั้นเร็วเข้าวิ่งหนีเร็ว รู้จัก เฮ้ย เฮ้ยย่าเฮ้ย เฮ้ย การขโมยมันผิดกฎหมายนะ พวกเธอหนีไม่พ้นหรอก เขาขโมยลูกกวาดนะเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ระวัง ไม่ใช่ผมจริงๆ เฮ้ยจะเฮ้ยจะหยุดอยู่ตรงนั้นอย่า พวกเธอต้องไปกับเรา เราจะไม่ขโมยของอีกแล้ว และผมจะไม่คบเพื่อนไม่ดีอีกแล้ว ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆ ระวังการคบเพื่อนให้ดี เธอไม่ควรเป็นเพื่อนกับคนที่ไม่ดี เพื่อนไม่ดีอาจสอนนิสัยไม่ดีกับเธอ สอนให้เธอใช้คำพูดไม่ดี หรือทำสิ่งไม่ดี หากเพื่อนของเธอขอให้ทำสิ่งที่ไม่ดี โปรดปฏิเสธและบอกผู้ใหญ่ อย่างเช่นครู หรือผู้ปกครองหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ โปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ ห้อง ตอนอย่ากกินอาหารจากคนแปลกหน้า แม่ครับ ดูอาหารน่ากินนี่สิ ว้าว ไอศครีมดูน่าอร่อยจังเลย ขออีกแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ซื้อให้ลูกนะ โอเค ว้าว นี่ก็น่ากินจัง ฉันจะเอาคุกกี้พิเศษให้เด็กคนนั้น ว้าว มันหอมมาก เจ้าหนูอ่ะนี่สำหรับเธอ ลองชิมสิ แต่แม่บอกว่าอย่ากินอาหารจากคนแปลกหน้า มันอร่อยมากนะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้ด้วย ผมจะกินว้าว มันอร่อยจริงๆผมง่วงจังเลย มากับฉัน โอ้แรดน้อยแรดน้อยลูกรัก ลูกอยู่ไหน อ๋อ เกิดอะไรขึ้นอ่ะไปเร็วเฮ้ย แรดน้อยในอำเภอลาบราดอร์โปรดช่วยฉันด้วยแรดน้อยหายไปค่ะ
ไม่ต้องห่วงครับ เราจะช่วยตามหาให้ ว้าว ไปจากที่นี่ก่อนตำรวจจะเจอ ว้าวสุดยอดไปเลย โรตีห่อกลางอากาศเฮ้ยมาลองดูสิ ว้าวเฮ้ยเจ้าหนูไม่เป็นไรนะฮะเจ้าหนูเกิดอะไรขึ้นไม่ให้พ้นนายทำเขากลัวเฮ้ยแปลกจัง เห็นเล็ดน้อยแถวๆนี้ไหมคะ ไม่เห็นค่ะ คุณเห็นแรดน้อยไหมครับ ฮะ โรตีเละเทะหมดเลยอ่ะ ฮะเหมือนแรดน้อยเลย คุณชนีคุณเห็นแรดน้อยบ้างไหมครับ เห็นสิเขาดูแปลกๆจิ้งจอกเท้าพาไปทางนั้นน่ะ จิ้งจอกเท่าเหรอ ไม่นะ แรดน้อยอาจจะอยู่ในอันตรายได้ ไปเร็วเฮ้ย หนู โอ้อยู่ตรงนั้น ไม่นะตำรวจนี่วิ่งไม่นะฮะนั่นไง เดี๋ยวฉันไม่ได้หรอก ไปเร็ว เจ้าจิ้ง โด จอ บี้ ก เฮ้ยอย่า เจ้าจิ้งจอกคนนี้เป็นแล้ ไป ว เร็วเฮ้ยฮะฮะคุกกี้ผิดปกติได้ละไปเร็ว ทางนี้ไม่นะ ทางตัน พักที่นี่ก่อนนะ ทำยังไงดีนี่ไง จะป้อนคุกกี้ให้พวกเขาก็จะเลิกตามฉัน ไม่ตามหรอ มาแล้ว เอา เยอะโดบี้ตามเข้าไปเร็ว เฮ้ยแรดน้อย ตื่นเร็ว อยู่ตรงนั้นเลย เปลี่ยนหัวจัง เฮ้ยหยุดนะไม่มีใครในเช็ดโผล่หรอก ไปโรงพยาบาลเถอะช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์เด็กๆ ไม่ควรรับประทานอาหารจากคนแปลกหน้า โดยไม่ขอผู้ปกครองก่อน คนไม่ดีอาจจะใช้อาหารที่มีส่วนผสมพิเศษเพื่อหลอกเธอ ดังนั้นเธอต้องระวังนะ ตอนรักษาข้อมูลส่วนตัวของเธอให้ปลอดภัย ลูกรักมองกล้องนะ ว้าว น่ารักจัง มันจะโพสต์ออนไลน์เดี๋ยวนี้ โอเค จะได้ยอดไลค์เยอะใช่ไหมคะ ภาพใหม่งั้นเหรอ เธอชอบแชร์รูปภาพบนอินเทอร์เน็ต การล้วงข้อมูลของเธอเลยง่ายมาก หนูอยากกินโดนัท ได้จ้ะเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้นะ รอตรงนี้โอเค ได้ค่ะ
ในที่สุดโอกาสมาแล้ว สวัสดีจ้าลิงน้อย คุณเป็นใคร ฉันเป็นเพื่อนแม่หนู เธอขอให้ฉันพาหนูไปที่นั่น แต่หนูไม่รู้จักคุณ แม่หนูเล่าเรื่องหนูเยอะแยะเลย หนูอายุ 4 ขวบและเรียนที่อนุบาลทานตะวันใช่ไหม แล้วเธอบอกสิ่งที่หนูชอบหรือเปล่าคะ ขอคิดดูก่อน เจอแล้วฉันจำได้แล้ว หนูชอบปีนต้นไม้ และหนูรักเจ้าหญิง ว้าวเฮ้ยเจ็บจัง ไปรอแม่ของหนูที่นั่นกันเถอะ ดูสิลูกรัก แม่ซื้อโดนัทเพียบเลยเธอหายไปไหนนะลูกรัก ลูกอยู่ไหน ไปกันเถอะเราจะกินก่อนคุณแม่ลิงครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ในอำเภอลาบราดอร์ลูกสาวฉันหายไป เมื่อกี้เธอยังอยู่ตรงนั้นค่ะ ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะรีบหาให้เจอเฮ้ย คุณจิ้งจอกเรามาไกลแล้วนะ เงียบเถอะหน้าแล้วตามฉันมา หนูไม่อยากไป เร็วเข้า ทำอะไรอยู่นะเลิกยุ่งกับเด็กได้แล้ว ไม่ฉันแค่จะบอกเธอว่ากลับบ้านได้แล้วนะ นายเป็นจิ้งจอกส่วนเธอเป็นลิง ดูไม่เหมือนครอบครัวเลย ฉันเป็นเพื่อนของพ่อแม่เธอ ดูสิ อ๋อ ดีนะที่เตรียมรูปไว้ โอ้ ใช่จริงๆด้วยควายน้อยชอบทำให้ฉันวุ่นวายเหมือนกันนะต้องไปจากที่นี่ ช่วยด้วย เฮ้ยรถฉัน เห็นลิงน้อยแถวนี้บ้างหรือเปล่าครับ ขอโทษนะครับ คุณเห็นลิงน้อยแถวนี้บ้างหรือเปล่าครับ คุณหมายถึงเด็กในรูปนี้เหรอ มีรูปครอบครัวฉันได้ยังไงนะแปลกจัง ทำไมมีจิ้งจอกด้วย จิ้งจอกมอบภาพนี้ให้ผม เขาบอกว่าเป็นเพื่อนคุณ อะไรนะ ฉันไม่รู้จักเขาเลย ผมว่าจิ้งจอกใช้รูปและข้อมูลของคุณที่โพสต์ทางออนไลน์ เพื่อพาลิงน้อยไปแน่เลย อาชญากรรมมักทิ้งเงื่อนงำ ไง ฉันคือปาปิยอง ปาปิยอง จิ้งจอกจับลิงน้อยไป ช่วยค้นหาตำแหน่งของพวกเขาทีนะ รับทราบ ไม่มีที่ให้หนีแล้ว แสดงตัวซะจิ้งจอกโทษทีฉันผิดเอง ส่งตำแหน่งให้เดี๋ยวนี้ รับทราบแล้ว มาทางนี้ หนูอยากกลับบ้าน หยุดรถเดี๋ยวนี้ ไงตำรวจ คิดว่าจะจับฉันได้เหรอ ใช้ทางลัดและบล็อกทางพวกเขา โอเค เฮ้ย ลิงน้อย ในอำเภอลาบราดอร์ ไม่มีใครหนีฉันพ้นหรอก ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็ก
เธอไม่ควรโพสต์ข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับตัวเธอ และครอบครัวของเธอลงบนอินเทอร์เน็ต เพราะว่าคนไม่ดีอาจจะฉวยโอกาสได้ และอย่าลืมเตือนพ่อแม่ของเธอด้วยล่ะ ตอนปีศาจทะเลตัวเหม็น ว้าวฉันอยากกินด้วย อ้ำอ้ำอ้ำอร่อยจังเลย สัตว์ประหลาดทะเลมันน่ากลัวมาก มีคนโทรมาสัตว์ประหลาดทะเลโจมตีเรือ ไปเร็ว ดูฝีมือฉันหมุนขึ้นสู่ท้องฟ้า เข้ามาข้างในทุกคนไม่ต้องกลัว กัปตันพายจะปกป้องเธอมันมาแล้วหนีเราทุกคน สัตว์ประหลาดทะเลจริงๆด้วย ช่วยพวกเขาเถอะ อ่ะ เฮ้ยอย่า เฮ้ยจะ ระวังไม่ต้องกลัวนะจับให้แน่นตาไปยองช่วยเราด้วย รับทราบดูฉันนะเฮ้ยปาปิยังมีวิธีเสมอแปลกจัง มันหนีไปเฉยเลยอ่ะ ฮะมันไปแล้วเหรอ ขอฉันดูหน่อย จิ้งจอกน้อยรับไป โดบี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ปาปิยองสัตว์ประหลาดจับตัวโดบี้ไปเราต้องไปช่วยเขา รับทราบ เฮ้ย อย่ากินฉันฉันตัวเหม็นฉันไม่อร่อย อย่ากินฉันอย่ากินฉันเกิดอะไรขึ้นโดบี้อดทนไว้ฉันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเหม็นจังดูขยะบนตัวมันสิสัตว์ประหลาดทะเลไม่ได้โจมตีเรานี่มันแค่พยายามกำจัดขยะเท่านั้นน่ะ นั่นเป็นเหตุผลที่มันใช้ฉันเป็นผ้ากีริ้ว ปาปิยองช่วยสัตว์ประหลาดด้วย ฉันจัดการเอง เฮ้ยตันได้เวลาเกี้ยวน้อยโชว์แล้ว เกี้ยวน้อยเปิดโหมดดูดฝุ่นตันตรวจพบขยะเริ่มทำความสะอาด ไม่ฉันไม่ใช่ขยะ ดาบี้นายอาบน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ฉันเพิ่งอาบเมื่อเดือนที่แล้วเองนะ เพราะแบบนี้เกียวน้อยถึงคิดว่านายเป็นขยะ เกียวน้อยเปลี่ยนเป้าหมายตัน เ
ว้าวทำได้ดีมากเกี้ยวน้อย โอ้ โอ้ดูดเกลี้ยงเลย โอ้โอ้ โอ้โห กินจนอิ่มเลย โอ้ คุณคือปลาหมึกยักษ์ โอ้อืม อ๋อดูมันสิมันบาดเจ็บด้วยอ่ะ เออเออ โอ้ เออ ต้องรักษาเดี๋ยวนี้ อืม ไป ปลาหมึกยักษ์ผู้น่าสงสาร เราจะไม่ทิ้งขยะลงทะเลอีกแล้ว ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆ การทิ้งขยะลงทะเล จะทำลายระบบนิเวศทางทะเล และทำให้สัตว์ทะเล ตกอยู่ในอันตรายได้ บุ๋ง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 การปกป้องสิ่งแวดล้อมเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา บุ๋งบุ๋ง